คุณรู้หรือไม่ว่าเพลงชาติที่ทรงพลังที่สุดในโลกเพลงหนึ่งถือกำเนิดขึ้นจากชายคนหนึ่งที่ถูกคุมขังบนเรือรบของศัตรูขณะที่เมืองของเขากำลังลุกเป็นไฟปี 1814 สงครามระหว่างสหรัฐอเมริกาและจักรวรรดิอังกฤษกำลังถึงจุดเดือดอังกฤษเพิ่งจะเผากรุงวอชิงตันดีซีจนวอดวายและเป้าหมายต่อไปของพวกเขาคือเมืองบัลติมอร์ท่ามกลางความโกลาหลนี้เองฟรานซิส สก็อต คีย์ทนายความหนุ่มได้รับภารกิจให้ล่องเรือไปเจรจาเพื่อขอปล่อยตัวเพื่อนที่ถูกจับเป็นเฉลยแม้การเจรจาจะสำเร็จแต่พวกเขากลับไม่ได้รับอนุญาตให้กลับขึ้นฝั่งเพราะได้ล่วงรู้แผนการโจมตีป้อมแมคเฮนรีป้อมปราการเพียงแห่งเดียวที่ปกป้องเมืองบัลติมอร์เข้าเสียแล้วคีและเพื่อนของเขาถูกบีบให้ต้องเฝ้ามองการทำลายล้างแผ่นดินเกิดของตัวเองจากบนเรือของศัตรูตลอด 25 ชั่วโมงกองเรืออังกฤษระดมยิงปืนใหญ่และจรวดกว่า 1,500 ลูกใส่ป้อมแมคเฮนรียังไม่หยุดหย่อนท่ามกลางพายุฝนและค่ำคืนที่มืดมิดคีไม่สามารถรู้ได้เลยว่าป้อมจะยังอยู่หรือไม่สิ่งเดียวที่เขามองเห็นเป็นครั้งคราวคือธงชาติอเมริกาที่สะบ้อนแสงสีแดงของจรวดก่อนจะหายลับลงในความมืดอีกครั้งค่ำคืนนั้นดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดจนกระทั่งรุ่งสางเสียงปืนใหญ่ก็เงียบลงท่ามกลางกลุ่มควันที่ค่อยๆจางหายไปในแสงแรกของวันคีพยายามเพ่งมองและในที่สุดเขาก็ได้เห็นมันธงผืนนั้นยังคงอยู่ตรงนั้นแม้จะขาดรุ่งริ่งแต่มันยังคงโบกสะบัดอยู่เป็นสัญลักษณ์ว่าป้อมยังไม่แตกและประเทศของเขายังคงอยู่รอดในวินาทีนั้นเองด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้นเขาได้หยิบจดหมายเก่าๆในกระเป๋าขึ้นมาและเริ่มเขียนบทกวีที่ชื่อว่า The Defense of Fort McHenry บทกวีของเขาถูกนำไปใส่ทำนองเพลงยอดนิยมในยุคนั้นอย่างรวดเร็วและกลายเป็นบทเพลงแห่งชัยชนะที่ชาวอเมริกันขับขานแต่ต้องใช้เวลากว่า100ปีจนถึงปี 1931 เพลง The Star-Spangled Banner จึงได้รับการประกาศให้เป็นเพลงชาติของสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการมันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนและความหวังที่จะไม่มีวันยอมแพ้แม้ในคืนที่มืดมิดที่สุดเรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่าสัญลักษณ์สามารถมอบความหวังได้ในคืนที่มืดมิดที่สุดสำหรับคุณเพลงชาติมีความหมายว่าอย่างไรครับคอมเมนต์คุยกันและอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในตอนต่อไป